นี่โอเค ทีนี้ไหลให้พี่หน่อยยองๆนะเฮ้ยใช่ นี่ดีมากนั่นแหละเยี่ยมสวย พี่ลงได้ไหมได้อยู่3 2 1ตั้งแขน2 ข้างเลย ไว้ตรงคางนั่นตัวเองแกะโบไปเลยแล้วมัดแกะไปเลย จะได้เอา5 มัดเดี๋ยวพี่จะเรียกดูเอียงผมอย่างนี้ แล้วก็มือสวยมาก3 2 1